สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผมวิโรจน์รันสต็อปนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมกับการติดตั้งในรถของรุ่น Honda City ปี 2020 Turbo นะครับพิเศษสำหรับคันนี้ก็คือว่าชุดหลังของรุ่นนี้นะครับระบบเบรกจะให้มาเป็นระบบดัมเบรกก็จะทำการเปลี่ยนจากระบบดัมเนี่ยครับเป็นระบบดิสเบรกในแบบชุดคิดเดี๋ยวเราตามมาดูกันว่าในแบบชุดคิดนี่เป็นยังไงและในส่วนของคู่หน้าเนี่ยก็จะเป็นคลิปเปอร์4พอร์ตรุ่น RS1 ของทาง Runstop เราตามมาดูกันเลยครับว่าขั้นตอนในการติดตั้งแบบไม่ยากนะครับเป็นยังไงบ้างตามมาดูกันเลยครับเชิญครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับชุดดิสหลังนะครับจริงๆต้องบอกว่าชุดดัมเป็นดิสเพราะว่าเดิมทีรถซิตี้รุ่นเนี้ยครับจะมาเป็นดัมเบรกนะครับก็จะมาเปลี่ยนเป็นชุดดิสพร้อมกับจานลายใหม่ของทาง Runstop นะครับแล้วก็พิเศษขึ้นมาหน่อยก็คือคาลิปเปอร์ที่จับคู่เนี่ยจะเป็นคาลิปเปอร์2พอร์ตซึ่งเดิมทีเราจะมีคาลิปเปอร์รุ่น R2 ซึ่งเป็นรุ่นโฉมก่อนของเรานะครับรุ่นที่จะเป็นรุ่นใหม่คือ RS2R ข้อดีของมันก็คือเป็นอลูมิเนียมฟอสนะครับแล้วก็ทำให้มีน้ำหนักเบาแรงกดก็จะเทียบเท่ารุ่น R2 แต่ด้วยรูปลักษณ์รูปทรงแล้วก็เรื่องของวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมนะครับก็จะทำให้ออกมาเนี่ยมีความรู้สึกมีดีเทลของตัวคาลิปเปอร์ในเสื้อคาลิปเปอร์เองแล้วก็ในแรงกดก็เพียงพอมากสำหรับรถในไซส์ขนาดรถแจ๊สหรือซิตี้นะครับหรืออีโคคาร์
ก็เสร็จสิ้นสำหรับการติดตั้งชุดคาลิเปอร์หน้า4หลัง2แล้วก็เสร็จสิ้นกับการทดสอบแล้วต้องบอกว่าระบบเบรกเนี่ยค่อนข้างจะดีมากแล้วก็ให้ความรู้สึกนุ่มนวลขึ้นเพราะว่าจากเดิมเนี่ยหลังเป็นดัมพอเป็นดิสเบรก4ล้อเนี่ย1ได้ความนุ่มนวล2ระยะเบรกดีขึ้นยังไงฝากผู้ชมติดตามชมคลิปต่อๆไปของ Run Stop ได้ว่าจะมีรถอะไรดีๆมาให้กับเพื่อนๆได้ติดตามชมกันนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ